ใครสงสัยไหมครับว่าเฮลิคอปเตอร์ทหารยุคใหม่จะล้ำหน้าจนเหมือนหลุดออกมาจากเกมได้ขนาดไหนสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวเทคโนโลยีสุดล้ำในคลิปนี้ครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกฮาร์ดแวร์ระดับเทพแห่งสมรภูมิรบมันไม่ใช่แค่ยานพาหนะธรรมดานะครับแต่คือสุดยอดอาวุธยุคใหม่ที่เกิดมาเพื่อเปลี่ยนวิธีการรบทางอากาศไปตลอดกาลเตรียมตัวให้พร้อมครับเพราะสิ่งที่เรากำลังจะดูกันเนี่ยมันคือการปฏิวัติวงการอาหารแบบพลิกโฉงจากหน้ามือเป็นหน้ามือเลยนะครับคืออย่างนี้นะครับเฮลิคอปเตอร์ทหารสมัยก่อนเนี่ยมักจะถูกออกแบบมาให้ทำหน้าที่เฉพาะทางแบบเดียวอารมณ์เหมือนบอทหรือ NPC ในเกมที่ถูกโปรแกรมมาให้ทำอะไรซ้ำๆครับแต่ทุกคนลองนึกภาพแพลตฟอร์มที่สามารถปรับตัวได้แบบเรียลไทม์ซ่อนตัวได้เนียนๆตรวจจับยากเชื่อมต่อข้อมูลเครือข่ายได้แบบลื่นปลื้ดแถมยังอัปเกรดระบบตัวเองได้เรื่อยๆเหมือนเครื่องคอนโซล Next Gen หรือสมาร์ทโฟนตัวท็อปดูสิครับนี่แหละครับคือคำตอบว่าทำไมมันถึงเหมือนสุดโกงเพราะในสมรภูมิยุคใหม่ใครที่พลิกแพลงได้เร็วกว่าอัปเกรดได้ไวกว่าคนนั้นคือผู้ชนะครับลองนึกสภาพตามผมครับสมมุติว่าเราต้องดูแลเครื่องเกมรุ่นเดอะยุค 70 พร้อมกันถึง5เครื่องให้มันทำงานได้สิครับปวดหัวตายเลยถูกไหมอะไรก็หายากระบบก็คนละแบบกองทัพฝรั่งเศสเขาก็เจอปัญหานี้เป๊ะๆเลยครับเขาก็เลยตัดสินใจโละเฮลิคอปเตอร์รุ่นเก่าในตำนานถึง5รุ่นทิ้งทั้งหมดเลยแล้วแทนที่ด้วยแพลตฟอร์มเดียวผ่านโปรแกรมที่ชื่อว่า HIL ซึ่งก็คือการดึงเจ้า H160M มาทำหน้าที่แทนทั้งหมดอารมณ์เหมือนเราพกมีดพับสวิสที่ทำได้ทุกอย่างจบในเครื่องเดียวโคตรคุ้มแถมการซ่อมบำรุงก็ง่ายขึ้นแบบมหาศาลเลยครับทีนี้เรามาเจาะลึกฮาร์ดแวร์ใต้ฝากระโปรงของเจ้า H160M Guepard กันบ้างครับซึ่งชื่อ Guepard เนี่ยแปลว่าเสือชีต้านะครับโครงสร้างตัวถังของมันทำจากวัสดุคอมโพสิตทั้งหมดเลยซึ่งจุดนี้แหละครับที่เป็นเกมเชนเจอร์ของจริงเพราะนอกจากจะแข็งแรงทนทานและต้านทานพวกไอทะเลได้ดีเยี่ยมแล้วน้ำหนักที่เบาลงยังแปลว่ามันสามารถแบกอาวุธหรือกระสุนได้เยอะขึ้นด้วยแถมวัสดุพวกนี้ยังช่วยลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์ทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากขึ้นไปอีกนี่คือสุดยอดเครื่องบินมัลติโรที่พร้อมลุยทุกภารกิจเลยครับไม่ว่าจะเป็นของกองทัพบกกองทัพเรือหรือกองทัพอากาศและที่เด็ดของความเนียนมันอยู่ที่เทคโนโลยีใบพัดหลักแบบกอดคู่หรือที่เขาเรียกกันว่า Blue Edge ครับคือมันไม่ได้ออกแบบมาแค่ให้ดูเท่ๆโฉบเฉี่ยวเท่านั้นนะแต่ฟังก์ชันหลักคือมันสับเสียงแหวกอากาศให้ลดลงได้ถึง 50% เลยครับทำงานเหมือนเรากดใช้ไอเทมเก็บเสียงหรือ Buff Mode Stealth ในเกมเป๊ะๆการลดเสียงสะท้อนแบบนี้ทำให้ศัตรูรู้ตัวช้าลงเราก็มีเวลาได้เปรียบมากขึ้นแถมใบพัดหางที่ออกแบบให้เอียงทำมุมเนี่ยยังช่วยเพิ่มแรงยกตัวได้อีกตั้ง100กิโลกรัมทำให้การบินของมันนิ่งและสมูทจัดๆในระดับเดียวกับเครื่องบินเจ็ตเลยเหรอครับเอาละครับสายเทคมาดูสเปคความแรงกันหน่อยดีกว่าให้อารมณ์เหมือนกำลังรีวิวคอมประกอบสเปคเทพๆเลยครับน้ำหนักตัวของมันอยู่ที่6ตันทำความเร็วสูงสุดได้147น็อตหรือตีเป็นเลขกลมๆก็ประมาณ272กิโลเมตรต่อชั่วโมงบินได้ไกลถึง850กิโลเมตรแต่ที่เจ๋งสุดๆต้องยกให้ขุมพลังจากเครื่องยนต์ซาฟารานอาราโน2ตัวครับที่ให้กำลังโหดจัดถึงตัวละ 1,300 แรงม้าและที่สำคัญเลยคือมันลดการใช้เชื้อเพลิงลงได้ถึง 15% ซึ่งมันไม่ได้แค่ช่วยประหยัดงบนะครับแต่มันหมายความว่าตัวเครื่องสามารถบินลอยลำในภารกิจได้นานขึ้นหรือเราจะเอาโควต้าน้ำหนักน้ำมันที่ลดลงไปแบกอาวุธเพิ่มก็ยังได้ครับขยับมาดูส่วนที่เป็นสมองกลดิจิตอลของเจ้านี่กันบ้างครับมันใช้ระบบ Avionics Thales Fly X ที่มาพร้อมจอทัชสกรีนขนาด15นิ้วผสานกับหมวกบินท็อปเอาที่มีระบบ AR ในตัวบอกเลยว่านี่มันหมวก VR ระดับโคตรโกงชัดๆครับลองจินตนาการถึงภารกิจกู้ภัยในดงหมอกที่หนาจัดๆหรือการบุกจู่โจมตอนกลางคืนมืดๆดูสิครับความสามารถระดับ Eyes Out นี้จะทำให้นักบินสามารถมองทะลุพื้นฮอลงไปข้างล่างได้เลยผ่านกล้องและเซ็นเซอร์ที่ฟีดภาพความร้อนมาซ้อนทับบนลานสายตาของนักบินโดยตรงคือต่อให้ทัศนวิสัยเป็นศูนย์ก็รบได้แบบไม่ต้องง้อสภาพอากาศเลยครับและถ้าใครคิดว่านี่มันก็แค่ฮอขนส่งธรรมดานี่นะคิดติดมหันต์เลยครับเพราะความเป็นมีดพับสวิสของมันรวมไปถึงระบบอาวุธแบบ H-Force ด้วยแค่มีช่างเครื่องไม่กี่คนเตรียมพร้อมบนลานจอดก็สามารถปรับแต่งโหลดเอาอาวุธได้ตามใจชอบในเวลาสั้นๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นพอดปืนกลขนาด 12.7 มิลลิเมตรจรวดนำวิถีด้วยเลเซอร์สุดแม่นยำขี่เป็นอาวุธต่อต้านเรือ MBDA Sea Venom สำหรับภารกิจทางทะเลหรือแม้กระทั่งจะเอาปืนสไนเปอร์มาติดตรงประตูเคบินก็ทำได้ครับเปลี่ยนจากฮอกู้ภัยใจดีให้กลายเป็นนักล่าระดับพระกาลาได้ภายในไม่กี่นาทีเท่านั้นเองครับอีกหนึ่งความล้ำที่พลาดไม่ได้เด็ดขาดคือโครงการ MUSHUR ครับนี่คือสุดยอดความได้เปรียบทางยุทธวิธีของโลกอนาคตเลยนะระบบจะให้โดรนไร้คนขับบินไปสอดแนมก่อนจนเจอเป้าหมายจากนั้นก็ส่งข้อมูลสดๆผ่านดาวเทียมกลับมาที่เครื่องแล้วลูกเรือบนแฮลลิกก็สามารถเทคโอเวอร์เข้าควบคุมโดรนตัวนั้นเพื่อสั่งการต่อได้เลยทันที
ข้อดีคืออะไรนะเหรอครับ มันทำให้นักบินที่เป็นมนุษย์เนี่ยสามารถลอยลำอยู่นอกระยะปืนต่อสู้อากาศยานของศัตรูได้อย่างปลอดภัย 100% แล้วปล่อยให้โดรนเข้าไปรับความเสี่ยงแทน การทำงานร่วมกันระหว่างคนกับระบบไร้คนขับแบบนี้แหละครับ คือเมตาใหม่ของการรบยุคหน้าอย่างแท้จริงเลย ทีนี้เรามาดูไทม์ไลน์การปล่อยของกันบ้างครับกองทัพฝรั่งเศสเขาสั่งจองไปเน้นๆถึง169 ลำเลยนะครับโครงการนี้เริ่มเซ็นสัญญากันไปตั้งแต่ปี 2021 และต้นแบบลำแรกกำลังเตรียมขึ้นบินทดสอบครั้งแรกในปี 2025 นี้แล้วครับส่วนสำหรับลูกค้าต่างชาติที่กำลังเล็งๆไว้อยู่ จะสามารถเริ่มสั่งและพร้อมส่งออกได้ในปี 2026 จากนั้นเตรียมตัวรอรับแรงกระแทกในปี 2027 ได้เลยครับเพราะจะมีการส่งมอบล็อตใหญ่ให้กองทัพบกฝรั่งเศสแบบเต็มระบบอารมณ์เหมือนเรารอเกมฟอร์มยักษ์หรือเครื่องคอนโซลเจนใหม่เปิดตัวยังไงอย่างนั้นเลยครับ ดูคลิปนี้จบแล้วผมมีคำถามชวนคิดนิดนึงครับ เทคโนโลยีพวกนี้มันเจ๋งและล้ำสมัยมากก็จริง แต่ใครล่ะครับที่จะเป็นคนสร้างและพัฒนาเทคโนโลยีรุ่นต่อไป ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นน้องๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ก็ได้นะครับ ถ้าใครดูแล้วรู้สึกไฟลุกชอบความล้ำแบบนี้ ลองไปศึกษาต่อด้านวิศวกรรมการบิน การออกแบบระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือเทคโนโลยีทางทหารดูสิครับ อนาคตเราอาจจะได้เห็นเทคโนโลยีสุดล้ำที่มาจากฝีมือคนไทยที่เจ๋งไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยก็ได้ ฝากแวะไปดูคลิปอื่นๆในเพจ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้ กดติดตามเพื่อรับเรื่องราวใหม่ๆกันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ